วัสดีจ้าวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก10 บาทกันจ้ามากับคุณยายประภัยศรีนะจ๊ะลุงไก่ทำน้ำพริกอยู่ที่บ้านไม่ได้กิน3 ชามแต่อาจจะมีเบิ้ลเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งจ้ากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าสวัสดีจ้าพบกับฉันน้อยเรือโฉมวิธีการกินให้ถูกต้องรวมค่ะปรุงทีเดียวค่ะใส่พริกใส่พริกใส่น้ำส้มพอจบเข้มข้นอยู่แล้วแคบหมูอร่อยพาเด็กมากินคุณประภัยศรีเด็กน้อยนานๆจะออกจากบ้านแต่อย่างเดียวคุณแกมณีไม่ออกเลยน้ำหมูอร่อยอ่ะป้อนเป็นสาวเฮลตี้ต้องกินผักบ้าง3ที่เคยมาสมัยก่อนนะกิน3แต่ฉันเคยมากับฟิล์มเห็นกิน5ฟิล์มกิน3มายายยายไม่กล้ากินแคบหมูหรอกเพราะว่านางกลัวฟันปลอมหักก้าวร้าวอยากกินนานมากแล้วไม่มีเพื่อนกินตั้งแต่ลุงไก่ไม่กินก็ไม่ได้กินเลยเมื่อกี้นั่งถึงตกใจเสียงรถไฟรถไฟสปรินเตอร์มาแล้วหมูอร่อยไหมไม่ออกกรอบเลยกรอบเบาๆยิ่งเกี๊ยวยิ่งมันเอาป่ะ4 ชามเอา4 ชามค่ะเส้นเล็ก
คนแก่ติดใจนานๆมาเลยต้องกินได้หลายอย่างรอบที่แล้วก็จะกินนะคุณไก่อยากกินเย็นคุณไก่ไม่กินเลยต้องไปกินเย็นตาโฟวันนี้ไม่มีมุกนะคุณไก่ไม่มาคุณไก่ปั่นหัวหอมร้องไห้อยู่ที่บ้านปั่นหอมไปร้องไห้ไปนินทาผัวแค่นี้ของขึ้นเลยของผัวแรงมากถ้าจะเอาขนมในตู้ไม่รู้ไม่ได้ไปเอาขนมอะไรกินนะขนมอะไรอ๋อขนมเซเว่นเมื่อคืนซื้อมาขนมปังกินรองท้องว่ายายขนมในตู้เย็นนี้มากินขนมปังเซเว่นอัน10 บาทขนมปังสังขยาอะไรพวกนี้ก็ซื้อมาเก็บไว้ซื้อข้าวเหนียวไก่กับไก่มาให้พร้อมน้ำซุปเมื่อเช้าเหรอก็นี่กินยังก็นี่กินไอ้ปิ้งไก่ไปอันนึงก็ข้าวเหนียวอันนึงแล้วก็เนี่ยอันนึงเลิกอันนึงคนละอันอ่ะข้าวเหนียวห่อหนึ่งปิ้งไก่คนละอย่างส้มพริกเนี่ยตะเกียบให้ใหม่อันนี้อันเดียวคู่หนึ่งแหมคุณยายจะตื้อเกินไปแล้วเอาก็นึกว่ามันจบอันเดียวแค่อันเดียวนี่ถ้ามันกินตุนไว้วันหลังได้กินตุนแล้วเนี่ยเพราะว่าจะไม่ได้มาอีกหลายวันนะเนี่ยทีไม่ได้เป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมากแต่ลุงไก่ไม่กินน่ะเวลาพาไปกินข้าวก็ต้องตามใจเขาเมื่อวานพ่อกวางให้สมอัดเม็ดกับเห็ดหลินจืออัดเม็ดมาก็คือกินเห็ดหลินจือไปก่อนนางบอกว่าเห็ดหลินจือกินดีมากเลยตื่นแล้วไม่เพลียนางบอกตื่นแล้วไม่เพลียก็เดี๋ยวที่หมดที่เขาให้มาก็เดี๋ยวจะซื้อกินเองแล้วกล่อง1,000 กว่าบาทเนาะไก่นางทำงานเยอะต้องกินของพวกนี้บำรุงนางบอกอันไหนดีก็ต้องซื้อนางกินโสมกินตอนเช้าเดี๋ยวค่อยถามว่าดีหรือไม่ดีโสมอัดเม็ดเอาเส้นเล็กน้ำตกใส่ถุงนี้ค่ะ35 ค่ะดูแบบแปลว
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปแมคโครไปซื้อของแล้วหมูไปฝากป้าไว้ ไม่กินเลยเจ็บฟัน เนาะ ถ้าไม่กินไม่เจ็บฟัน ยังไม่กินฉันก็กิน กินเล่นได้อร่อยแคบหมูเขาอร่อยเอาเป็นแก้มส้มตำไหม5 ชามถามว่าอิ่มไหมไม่อิ่มนะ แต่เดี๋ยวเก็บท้องไว้กินอย่างอื่นหน่อยเผื่อไปที่ข้างหน้าอาจจะมีของกินอีก อยากอิ่มไหม เดี๋ยวเราไปหาของอื่นกินกันนะ เราไปแมคโครแล้วอาจจะซื้อขนมกลับบ้านไปกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้5 ชามเบาๆ แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ให้ดูของยายไผ่4 ชามเบาๆอิ่มไหม มันก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวนะยายนะ40 บาทอะไรอย่างเงี้ยนี่ของพี่ด้า มันได้ แต่มันได้มันน่ารักดีไง นี่เราลาไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวเราไปแมคโครต่อนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ลาไปแล้วนะ จริงๆเราอยากไปถ่ายในแมคโครนะแต่เรากลัวเขาว่าเราก็เลยไม่กล้าถ่าย เดี๋ยวจะไปลองแอบถ่ายดูนะว่าถ่ายได้หรือเปล่า แต่วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย I love you ไอ้นี่ฉันรักเธอ ฉันรักเธอสลาให้โยรักมากจุ๊บๆนี่รีบไปสบายดีค่ะ บ๊ายบาย